โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีสค่ะวัสดีค่ะแพรค่ะ นุ่นนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ TNIU Podcast นะคะ Podcast ที่จะมาส่งต่อความรู้แรงบันดาลใจ เรื่องราวของนวัตกรรมสู่ความยั่งยืน ระหว่างกลุ่มประเทศนอร์ดิกและไทยค่ะค่ะ ก็ครั้งนี้เนาะเราก็มาถึงครั้งที่3แล้วค่ะแล้วเราก็จะมาพูดถึงอีเวนต์ล่าสุดที่เราเพิ่งไปกันมาค่ะนะคะค่ะอีเวนต์อะไรซึ่งเป็นคะอีเวนต์ Stockholm Climate Week อืมนะคะ เป็นอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่มากเลย ตลอด 4 วันนะคะ TNU ได้มีโอกาสไปติดขอบสนามไลฟ์สดอืมเลยนะคะ แล้วก็ค่ะเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะว่าเขาเนี่ยมีวิธีการยังไงในการต่อสู้กับ climate change นะคะ ซึ่งจัดโดยหน่วยงานที่ชื่อว่า We Don't Have Time เราไม่เหลือเวลาแล้วค่ะนะคะหน่วยแต่งานนี้ ตอนนี้เรามีเวลาเนาะเราที่จะมาพูดจะมาเล่าให้เราได้ฟังกันอยู่นะคะ แต่ถึงเขาบอกว่า we don't have time เออแต่พวกเราทุกคนนั้น but we can do it ด้วยนะ ค่ะคะค่ะจะเป็นอืม เกี่ยวกับยังไงนั้นขอเชิญติดตามทีเซอร์ได้เลยค่ะ Stockholm Climate Week We Don't Have Time กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจ เร่งต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ Climate Change รวบรวมผู้เชี่ยวชาญระดับโลกมาให้คำแนะนำถึงเวลาแล้วที่ต้องเร่งผลักดันสู่การเปลี่ยนแปลง พร้อมกับการเดินทางของผู้คนมากมาย และเราก็ได้มีโอกาสได้พบกับคุณอิงมา CEO Founder ของ We Don't Have Time ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Yes, absolutely. I'm Ingmar Ensing. I'm the founder of We Don't Have Time, and We Don't Have Time are the world's largest social media for climate solutions. We have actually members and users in over 160 countries, and what we're doing is that we're connecting everyone, regardless of where they live. If they work with climate solutions, we help them to amplify what they do to the whole planet. Someone are doing something good here in Sweden, someone is doing something great in Thailand, we do the same. So we want to make the world smaller by connecting everyone that are acting on the climate crisis. จริงแล้วเนี่ยปัญหาเนี้ยที่มันดูเหมือนซับซ้อนมาก climate change โอ้โฮสุดยอดวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่ต้องมานั่งคิดกัน คุณนิงมาก็ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากที่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้จริงๆ แล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่หลายๆคนมีเหมือนกันก็คือการตัดสินใจเลือก อ๋อ ใช่ ซึ่งมันจะมี2ทางเลือกเท่านั้นในชีวิตนี้เขาว่านะก็คือ easy choice กับ อ่า right choice ค่ะeasy choice ก็คือสิ่งเดิมๆที่เราทำอยู่เดิมค่ะ ๆอาจจะไม่ right ก็ได้อาจจะ right ก็ได้นะแต่ว่า อืม อีกอย่างหนึ่งที่เขาสนับสนุนให้คนทำมากองค์กรนี้ก็คือ right choice อะค่ะการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้มันอาจจะยากกว่าหรือเราต้องกลับมาฉุกคิดนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือหน้าที่ของ We Don't Have Time เลยเนาะที่จะไปเสาะแสวงหาคนที่ทำ right choice แล้วมาเป่าประกาศให้คนได้รู้จักกันมีเคสที่แบบว่าเป็นที่รู้จักทั่วโลกด้วยอย่างเช่นค่ะก็เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันนะคะหนูน้อยมหัศจรรย์เปลี่ยนโลกนะคะเกรียทาทุนไบนะคะซึ่งเป็นสาวน้อยชาวสวีเดนณตอนนั้นนะคะก็มีไปนั่งอยู่ที่หน้ารัฐสภาที่สวีเดนนั่งถือป้ายลังกระดาษเขียนว่า School Strike for Climate นะคะก็คือว่าไปนั่งเพื่อที่จะประกาศว่าไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อโลกของเราทีนี้เมื่อ CEO ค่ะคุณอิงมาของ We Don't Have Time ค่ะเขาก็ได้รู้ว่าอ๋อจะมี School Strike นะคะก็เลยแบบเฮ้ยไปถ่ายทำดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงแต่เชื่อไหมคะพี่นุ่นพอไปถึงอะกลับเจอน้องนั่งอยู่คนเดียวเหงามากเหงามากเลยค่ะ ค่ะ คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็เลยโอเคถ่ายวิดีโอเรคคอร์ดไว้แล้วก็ปล่อยไปบนช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ หลังจากนั้นก็กลายเป็นน้องเกรตาที่เราทุกคนได้รู้จักกัน ในวันนี้ แม้จะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจ climate ก็ต้องรู้จักแล้วนะทุกวันนี้ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ต่อจากนี้เนี่ย We Don't Have Time ไม่ใช่แค่มาแชร์ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแล้วค่ะ แต่เขามีอัปเวลค่ะพี่นุ่นเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะคะ คือมีการทำแอปพลิเคชันขึ้นมา พี่นุ่นลองเล่นหรือยังคะว่าเป็นยังไง ลองเล่นแล้วนะจริงๆเข้าทางเว็บไซต์ก็ได้แต่บางฟีเจอร์แอปมันอาจจะครบถ้วนกว่านะคะก็คือเขาทำเป็นแพลตฟอร์มเพื่อ
ให้เกิด dialogue ได้มากขึ้นระหว่างคนที่ทำเรื่อง climate ค่ะทั่วโลก อืม หรือว่าบริษัทที่มีผลกระทบเรื่องของอืสภาพอากาศอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะ อืม เหมือนคล้ายๆทำข้อมูลแล้วเขาเคลมตัวเองว่าเป็น social media ด้าน climate ที่ใหญ่ที่สุดอะนะคะ ค่ะต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปไฮไลท์ธีมของ Stockholm Climate Week ในแต่ละวันกันอืม นะคะ Day 1 วันแรกเลยจะมีทั้งหมด 3 หัวข้อหลักใหญ่ค่ะ การบริหารจัดการเมือง อาหารและการเกษตร วิสัยทัศน์และการประเมินนะคะ ค่ะ แน่แหละว่าแบบว่าประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันเนี่ยขยายฐานเมืองก็ต้องออกไปถึงชนบทมากขึ้นนะ อื คะ ม ถึงพื้นที่ธรรมชาติมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้คนกับธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้ อืม นะอืมซึ่งในงานค่ะนายกสต็อกโฮล์มก็ได้ให้เกียรติมาพูดกันนะคะเขาก็ได้บอกว่าสต็อกโฮล์มเนี่ยจริงๆแล้วมีประชากรทั้งหมด1 ล้านคน ค่ะ แต่จะมีวิสัยทัศน์ที่จะผลักดันให้เป็นหนึ่งใน Climate Neutral City ภายในปี 2030 ได้อย่างไรบ้าง หนึ่งในวิธีนั้นค่ะก็คือการคิดออกแบบ Circular Living คือสามารถที่จะให้การอยู่เนี่ยเป็นเรื่องง่าย ตัวอย่างนะคะก็คือการคิดเมือง 15 นาทีหรือ 10 นาทีด้วยซ้ำเดินไปที่ความสะดวกสบายถึงอะไรอย่างนี้ อื ค่ะ ม ใช่กับอีกอันหนึ่งพี่นุ่นได้มีโหลดแอปมาใช้ไหมคะ e-bike อ๋อ อันนี้ก็เห็นทั้งเมืองเลยเนาะ เออ ซึ่งเราแล้วก็ใช้ดีด้วยแบบ จักรยานไฟฟ้า ใช่ อา ใช่ ระบบของเขาอะค่ะถูกมาก เออ ด้วยอีกอย่าง เหมือนราคาแบบ เอ ถูกแบบให้ อ ฟรีไปเลยดีกว่า ใช่ แล้ว ค่ะ เขาแบบ อืม แบบไปเจาะตรงที่ว่า เพนพอยนต์ ของคนที่อาจจะแบบปั่นยาก เพราะมันเป็นเนินเนาะ อืเขาก็ทำเป็น ม มีไฟฟ้า อย่างเงี้ย จักรยานไฟดีฟ้า มา พลั ก งงานสะอาดอีกด้วย ค่ะ ค่ะ อื อื ม ม นอกจากสต็อกโฮล์มเมืองใหญ่ค่ะ ทีนี้เนี่ยสวีเดนเขาก็ไม่ได้พัฒนาแบบกระจุกตัว แต่ อืม เขากระจายตัวนะคะ ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Mariestad Mariestad อา ไม่ซึ่ง เห็น Mariestad เนี่ย เออ เป็นเมืองเล็กๆ ทางตอนกลางของสวีเดนนะอืคะ ใกล้ม กับทะเลสาบนะคะ แต่นะคะเขาเนี่ยพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าเขาสามารถที่จะเป็น Green Local Governance ได้ อื เอ ม อ คือจริง ๆ ไม่ใช่แค่ Mariestad เนาะ แต่มีเมืองหลายเมืองมากในสวีเดนที่กำลังพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่สต็อกโฮล์มด้วย ไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ ค่ะ มีอี ๆ ก อืม 23 เมืองนะคะ ทั่วสวีเดน Mariestad เป็นหนึ่งในนั้น ค่ นะ คะที่ขึ้นชื่ออยากจะทำเป็นแบบ Climate Neutral City ภายในปี 2030 อืม อืม ค่ะ แต่จริง ๆ เรื่องกระบวนการสร้างเครือข่ายอันเนี้ยดีมากเลยเนาะ ที่เขาอ๋แบบมีการอ เรียนรู้ระหว่างกัน อา แบบ learning success case อะไรเงี้ย คถ้า่สะ นใจไปดูเพิ่มได้ที่ เว็บไซ Viable ต์ Cities อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเมืองที่เขาลงนามความร่วมมือกันอะนะคะ แล้วในปี 2030 อย่างที่น้องแพรว่า อ๋อ อืม ค่ะ ใช่ ซึ่งแต่จุดเริ่มต้นของ กลั Mariestad บมา กลับมานิดหนึ่ง เพราะว่าแบบรู้สึกประเทศไทยเราเนี่ยก็มีแบบพยายามพัฒนาชุมชนเยอะเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกันว่าทางสวีเดนเขาพัฒนาชุมชนของเขายังไง อืม บ้าง อย่างแรกเลยค่ะ คือ Mariestad เนี่ยเขาได้รับการสนับสนุนเงินจาก European Commission นะสำหรับโครงการที่ Green Deal อะไรที่เกี่ยวกับ Green คือโอเค จัดเต็มเอาเลย อืม คนก็เลยกล้าที่จะลองผิดลองถูกนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน process อืม อันนี้ก็เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ขึ้นไปอีก European เขาก็ให้ทุน อา กันเอง อันนี้ก็ต้อง ใช่ ยอมรับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเมืองเล็กที่อาจจะจัดเก็บภาษีได้น้อย ได้ทำในโครงการขนาดใหญ่ ค่ะ ที่มีแผนอนาคตแบบว่าเพื่อดึงดูดให้เมืองมีความน่าสนใจมากขึ้น ค่ะ ค่ะ ซึ่ง อื การ ม ที่จะมาลงนะคะ เขาก็ไม่ได้ลงแค่ทางใดทางหนึ่งนะคะในการลงทุน แต่เขามองแบบพัฒนารอบด้านเลยนะคะ อืม อย่างแรกเลยก็คือเรื่อง Infrastructure ค่ะ คือการที่จะต้องมีพลังงาน ไม่ว่าจะปรับเป็นพลังงานไฮโดรเจนนะคะ หรือพลังงานไฟฟ้าเป็น Electric Village อื นะคะ ม เนาะ มีวิชั่นแล้วว่าฉันจะไปสู่ Green แล้วก็มีพลังงานไฮโดรเจนแล้ว รู้ไหมคะ Mariestad เนี่ยได้เป็นเมืองเดียวในสวีเดนนะคะ อืที่ได้รับ ม เชิญจากงาน COP26 นะคะ งานประชุมสหประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องของ Climate Change เนี่ยค่ะ อืม เป็นเมืองเดียวเลยที่ได้รับเชิญให้ไปเป็นตัวอย่าง Case Study ค่ะ ที่นั่นเหมือนกันจากสวีเดน เนาะ จากเมืองเล็ก ๆ ที่เราเองยังไม่ได้ยินชื่อเลย กลายเป็นแบบไปอยู่บ เออ นเวที แล้วเขาก็ทำแบบเฮมี ้ย initiative ครีเอทิฟหลายอย่างใช่ ด้วย แต่ตอนที่เขาจะไปค่ะพี่นุ่น อยากเล่าเรื่องนี้มาก โอเค อยากเล่า ค่ะ คือประเทศ เอ อื่น อ ที่เวลาไปงาน COP แบบ เฮ้ย เออ เรามาเพื่อ ๆ ที่จะ fighting climate change เขานั่งเครื่องบินกันมา แน่แหละมันปล่อยพลังงานเชื้อเพลิง เป็นเรื่องที่เรา question มากเรื่องเนี้ย ใช่ จริง เนาะ แต่ Mariestad อะเขาบอกว่า ไม่ เราต้องไปด้วยวิธีอื่น วิธีที่มันต้องไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม
เขาเลยมีการใช้พลังงานไฮโดรเจนค่ะ ค่ะ ขับรถจากสวีเดนไปงานคอปที่กลาสโกว์ อื 2 วันครึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีที่แบบสร้างเสียงฮือฮามากให้คนได้รู้จักกัน แล้วมันก็เป็นเพราะว่าของเมืองเขาเองอะเป็นแหล่งผลิตของพลังงานไฮโดรเจนด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่ไหม ใช่ ของ Volvo ที่เขาไปเปิด ทำให้ Volvo นะคะก็คือ ม แบบว่าไว้วางใจแล้วก็ที่จะมาลงทุนนะคะ ในการที่จะผลิตตัวแบตเตอรี่ของเขาเป็นแบบพลังงานไฟฟ้าต่อไป ก็คือทำให้เห็นว่า sustainability อะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเลย มันแบบมันดึงดูดโอกาสทางเศรษฐกิจ สร้างสังคมด้วยเนาะทำให้เด็กมี education คือได้ไปเห็นการทำจริงหน้างานเลยว่าผู้ใหญ่ทำยังไง แล้วเด็กก็เรียนในโรงเรียน อา เกี่ยวกับเรื่องนี้ ค่ะ แล้ว ชอบ เขา มา ก็ กเลย ทำ ค่ะ งาน ใช่ไอเดียนี้นะคะเขาก็มีสอนตั้งแต่เด็กก่อนอนุบาล เด็กก่อนอนุบาลนะคะเขาก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ sustainability ก่อนนะคะเพื่อที่เขาคิดว่าเด็กเนี่ยแหละค่ะเป็นกระบอกเสียงนะคะที่จะส่งต่อไปยังผู้ปกครองผู้ใหญ่แล้วก็ปู่ย่าตายายต่อไป ค่ะหรือแม้แต่นักศึกษามหาลัย อันเนี้ย ค่ะ เราชอบไอเดียที่เราไปถ่ายทำกันเรื่อง อา ของบอร์ดเกมอะไร อา เงี้ยค่ะ แม้แต่บอร์ดเกมเนี่ย คือตัว municipality ที่นี่เขาจะเรียกกันเนาะแต่เหมือนภาครัฐอะที่ดูแลเมืองนั้นที่เขากระจายอำนาจลง อบ มา จ.อบต. ประมาณนี้ เขาก็ทำงานร่วมกับเด็กมหาลัยในการพัฒนาบอร์ดเกมที่แบบเป็นบอร์ดเกมเฉพาะของเมืองเขาเลย ให้คนได้มาเรียนรู้เรื่องการวางกล น ยุ โย ทธ์ บายกลยุทธ์ อืม ทำแบบนี้แล้วจะส่งผลปล่อยก๊าซยังไงทำอีกแบบหนึ่งแล้วมันจะไปสู่เป้าหมายได้เร็วกว่าไหมอะไรประมาณนี้กันค่ะ น่าสนใจว่าทำยังไงให้ educate คนในเรื่องนี้ได้แบบไม่น่าเบื่อ ดีเราก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับน้องๆนะคะที่เขาได้ทำบอร์ดเกมนี้ยังไงเราไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ We would like to have like different maps so you could play other cities than Mariestad. Like you could flip the map and there is I don't know another big or another smallish town which like has a few different conditions and then you could highlight the differences and the different challenges between the cities. But yeah, I spent a lot of like researching on Google and Nebula and so on, like finding different projects, talking with both people in Mariestad and research papers about like what can be done, and then trying to translate those into game mechanics that are understandable and fun. So in the game you can play different cards to produce green energy and reduce pollution. ในเรื่องของอาหารเลยค่ะ อืม เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากอ้าปากทุกวัน ซึ่งในเรื่องอาหารเนี่ยจะไปเกี่ยวกับ climate อะไรยังไงได้คะพี่นุ่น ก็ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ ค่ะ ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยคาร์บอนมาก โอ้ แล้วก็ที่เขาพูดกันเยอะในเรื่องอาหาร เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ส่งผลต่อระบบทางธรรมชาติเยอะมาก อา จริง หารน้ำดินอากาศต่างๆอะนะคะ ซึ่งการที่ประเทศสวีเดนจะก้าวไปสู่การเป็น climate neutral หรือ ค่ะ การไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนได้เนี่ย อืม เขาก็โฟกัสอยู่ประมาณ 3-4 เรื่องที่เราได้ยินเยอะมากใน อืม ช่วงนี้และในวันนี้นะคะ ค่ะ อย่างเช่น เรื่อง plant based อันนี้มาแรง มาแรงแน่ หรื น อ อ ว่าน เรื่องการจัดการ food waste ห ค่ะ รือว่าการ local produce อะค่ะการ อุดหนุนในท้องถิ่นอาหารในท้องถิ่น แต่ว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้เน้นมากเท่าที่เราเคยได้ยินที่เมืองไทยนะ เพราะว่าที่เนี้ยอาหารเขาแบบเกินครึ่งต้อง import ใช่ มันด้วยความจำเป็น ฉะนั้นเมืองไทยมันมีโอกาสเยอะมาก ใช่ ในเรื่ ค่ะ องนี้ ใช่ ค่ะ อาหารเมืองไทยเนาะก็แบบรสชาติเราก็อร่อย อันนี้ไม่เกี่ยวคิดถึงอาหารไทย พี่นุ่นแล้วจริงๆอะเราตั้งคำถามเรารู้แหละว่าการกินวีแกนกินอาหารมังสวิรัติเนี่ยดีต่อโลกรักโลกเนาะ อืม อันนี้เราก็เป็นที่ทราบกัน ค่ะ นะแต่ว่าคือจะทำยังไงให้คนที่ชอบกินไก่อย่างแพรสมมุตินะอย่างเงี้ย เข้าใจ จะเริ่มมาเปลี่ยนมากิน อ่า วีแกนมากขึ้น อืม เพื่ออยากทำเพื่อโลกอะ ดีครับ คืออันเนี้ยก็เป็นคำถามที่ดีนะ มีเชฟคนหนึ่งมาพูดอะค่ะว่า ค่ะ คือทุกวันเนี้ยที่เรากินเนื้อกันอะไม่ใช่เพราะเราแบบโหอยากทำลายสัตว์ อยากทำลายธรรมชาติอะไรหรอก เราไม่ได้คิดถึงตรงนี้หรอก เราแค่ว่ามันเป็น easy choice ถูก เป็น ไหม ความคุ้นเคยชิน เออ รสชาติมันติดปากแล้ว มันรู้แล้ว โอเค มันก็ถามว่าอร่อยไหมก็คือเป็นรสชาติที่ชินน่ะแหละ อืม เขาก็เลยเอาตรงเนี้ยมาเป็นตัวตั้งว่าจริงๆ ถ้าจะทำให้คนหันมากิน plant based มากขึ้นน่ะ มันไม่ใช่การแบบโอ้รักโลกยังไง มันดียังไง แต่ถ้าทำรสชาติอะให้ ค่ะ อร่อยเท่าไก่อะ
ได้ไหมให้คนแบบกินแล้ว เออ แบบจริงๆในงานนะเขาก็มีอาหารกลางวันฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีตัว plant based อันนึงอะที่แพ็กกินแล้วแบบเบอร์เกอร์แบบโอ้โหมันอร่อยอืยิ่งมกว่าแบบหมูอะอืม คือมันทำเหมือนมากจนกินแล้วรู้สึกมันไม่ฝืนตัวไม่ฝืนคออันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีเขามีพูดถึงเรื่องการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะพี่นุ่น อ่าว่าแบบว่าฮะถ้าเกิดจะกิน plant based ก็มีการอย่างตัวอย่างนะคะนวัตกรรมปริ้นอาหาร 3D ให้คนแบบว้าวแต่ปริ้นเป็น plant based อะไรอย่างนี้เหมือนกันก็ทำให้คนอยากเข้าไปลองมากขึ้น มันก็มีการถกเถียงกันเยอะนะว่าการกินเนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงเหรอ ไปเปลี่ยนอุตสาหกรรมนโยบายเรื่องใหญ่ๆดีกว่าไหม แต่ว่าถ้าคิดดูดีๆ การกินมันเป็นอำนาจของเราจริงๆนะ เป็นเรื่องเล็กๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่ทำได้ทุกวันน่ะ แค่อาทิตย์เรา2-3 วันเงี้ย มันก็น่าจะมีผลนะถ้าหลายๆคนทำร่วมกันเนาะเขาก็มีพูดถึงพฤติกรรมการซื้อจับจ่ายอาหารกันจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะก็จะดูเปรียบเทียบราคาแล้วว่าเฮ้ยอันไหนถูกกว่าฉันเอาอันนั้น ค่ะ ซึ่งก็ยังมีเป็นอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าคือของทางสวีเดนเขาก็เริ่มยกระดับมากขึ้น ดูแข่งนอกเหนือจากแค่ราคา ปัจจุบันค่ะ มีการแข่งขันตัวการปล่อยก๊าซคาร์บอนในผลิตภัณฑ์อาหารนั้น อย่างเช่นโอ t ลี่นะคะเขาก็ได้มีติดไว้เลยว่านมของเขาปล่อยคาร์บอนไปเพียงเท่านี้ ซึ่งเมื่อเทียบกับนมทั่วไปนมวัวนะคะโอ้โหปล่อยคาร์บอนกว่ามากเลย ซึ่งมันจะเป็น tools หนึ่งค่ะที่จะยกระดับให้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยแบบมีโอกาสที่เลือกสิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น แล้วตระหนักมากขึ้น อันนี้นะคะเขาก็เป็นบริษัทที่ชื่อว่า Carbon Cloud นะคะเป็นตัวคำนวณโปรแกรมเกี่ยวกับคาร์บอนในการผลิตตัวสินค้าใดสินค้าหนึ่งออกมาค่ะดีเลยค่ะ ก็จริงๆผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมก็สำคัญแต่ยอมรับเลยตัวเองอ่ะก็ยังดูราคาเหอะเป็น ใช่ ไหม เพราะว่าอยู่ที่นี่ค่าครองชีพก็สูงเงินเฟ้ออีกนะคะ ช่วงนี้ก็ราคามันอาหารก็ขึ้นหลายอย่างเขาก็เลยมีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ว่าจะทำยังไงโดยเฉพาะอย่างประเทศไทยที่แบบคนยังมากินของที่เป็นออร์แกนิกหรืออะไรไม่เยอะทำให้ราคายังสูงอยู่ เมื่อเทียบในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่นี่ค่ะเขาก็มีนโยบายน้องแพรแบบเช่นเขาก็กำลังเสนอ proposal เข้าไปว่าจะลด tax สินค้าที่มีฉลากหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยคาร์บอนคลาวก็น่าจะมีผลเนาะก็กลายเป็นยิ่งทำให้คนอยากจะต้องทำสู่ออร์แกนิกมากขึ้นใช่หรือมันมีเซสชันหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ biodiversity ความหลากหลายของชีวภาพทางชีวภาพนะคะเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่สามารถกินทุกอย่างแบบเป็นออร์แกนิกแบบเลือกของที่เป็นแบบนั้นได้เขาบอกว่าอย่างน้อยขอให้เลือกสักประมาณ4 อย่างที่เป็นแบบพืชผักที่มี impact สูงต่อมีผลกระทบสูงต่อเรื่องมีนักโฆษณาการมาแล้วนะคะอันนี้ฟังเขามานะคะน้องแพรเดาว่ามันเป็นอะไรบ้างคะแพรคิดว่าต้องเป็นอะไรที่แมลงชอบไปอยู่แบบว่าเพราะว่าผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องแบบผสมเกสรใช่ไหมอะไรที่มีดอกอะไรต้นอะไรที่มันแบบเออไม่ใช่แค่แมลงแต่นกก็ไปอยู่ได้ด้วยต้องเป็นต้นอะไรใหญ่ๆหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจแอปเปิลหรือเปล่าคะ แอปเปิลอันนี้เขาไม่ได้แนะนำแต่ว่าเราว่าแอปเปิลก็ใช่นะแต่อันที่เขาแนะนำจริงๆมี4 ประเภทนะคะก็คือสิ่งที่เรากินกันเกือบทุกวันหลายประเทศกาแฟกาแฟใช่กาแฟดีค่ะหรือว่าโกโก้ชาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยนี่ดีเลยนะประเทศไทยเราหลายช่วยเนาะเพราะว่าที่นี่จริงๆเขาปลูกกล้วยไม่ค่อยได้นะคะแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะประเทศไทยกล้วยเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่นะช่วยเพิ่มความหลากหลายได้ด้วยใช่ที่นี่กล้วยเท่าที่เห็นบางซูเปอร์ไม่มีขายแบบออร์แกนิกหรือไม่ออร์แกนิกแล้วนะออร์แกนิกอย่างเดียวเลยไม่ต้องเลือกค่ะหนูเป็นอินไซต์ที่ดีนะใครชอบทานสิ่งเหล่านี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ากระบวนการผลิตของเขาส่งผลกระทบใช้ยาฆ่าแมลงไหมหรือว่าพอเสร็จจากนั้นเนี่ยกาแฟเขาเอาไปทิ้งเป็นเวสต์ต่อหรือเปล่ากับกาแฟที่สร้างกลายเป็นแบบก็คือต้องดูด้วยค่ะว่าลูปของการผลิตนั้นมันสร้างอะไรต่ออีกไหมอย่างเงี้ยค่ะใช่
ในประเด็นถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ vision วิสัยทัศน์และการประเมิน ข้อที่เขาเน้นมากๆในวันนี้ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าสเกลไหนสต็อกโฮล์มมาริสแตทหรือว่าตัวเราหรือบริษัทอะเหมือนกระดุมเม็ดแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการวางเป้าหมายเนาะวิชั่นหรือว่าแบบการว่าเราวัดอะไรในที่จะก้าวไปสู่วิชั่นนั้นนี่ก็จะเป็นการนำไปสู่แอคชั่นเองค่ะเพราะว่าการทำงานที่แบบมีหลายส่วนร่วมกันนะเนาะเขาก็จะต้องเหมือนเห็นภาพใหญ่แล้วพยายามฟิตอินว่าเราอะอยู่ส่วนไหนของภาพนั้นก็เด่นเรื่องการวัดผลด้วยเพราะจริงๆแค่วิชั่นอะมันไม่ชัดเจนมากพอคือตัววัดผลเนี่ยเป็นสิ่งเล็กๆที่บอกแอคชั่นได้เยอะมากเหมือนคนที่ทำงานตาม KPI อะบางทีอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่ได้อินกับวิชั่นก็ได้นะแต่ว่าตัววัดผลอะมันเป็นสิ่งที่แบบมันทำให้นำไปสู่แอคชั่นเพราะมันคอนกรีตเช่นเขาก็คุยกันเรื่องแม้แต่เขาก็ question ระบบเดิมๆอย่าง GDP อย่างเนี้ยproductivity ต่างๆว่าโลกยุคเนี้ยมัน GDP เพียงพอหรือเปล่าอย่างเดียวเนี่ยใช่มันไม่ reflect negative impact หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือมันมีอย่างอื่นที่ต้องวัดไหมค่ะทีนี้เขาก็มีพูดถึงตัวหนึ่งค่ะพี่นุ่นในงานเนี่ยที่ชื่อว่า Science Based Target Initiative ใช่นี่คืออะไรยังไงนะคะพี่นุ่นเรื่อง Science Based Target เนาะเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยมากในช่วงนี้เพราะแบบบางทีองค์กรตั้งเป้าหมายขึ้นมาลอยๆเขาก็ไม่แบบคนปฏิบัติตามก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะไรไงแต่ Science Based เนี่ยคือการตั้งเป้าหมายสำหรับโดยเฉพาะเน้นสำหรับการสร้างเครือข่ายภาคเอกชนนะคะว่าการที่เราจะไปสู่ไม่ไปเกิน 1.5 องศาแต่ละบริษัทเนี่ยต้องทำ performance ยังไงบ้างแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำในปีเดียวแล้วโอ้โหแบบเลิศเลยเป็น climate neutral คือเขาค่อนข้างทำให้เห็นว่าแต่ละบริษัทมีบันไดที่จะก้าวไปสู่ตรงนั้นยังไงบ้างแล้วก็ 2,000 กว่าบริษัททั่วโลกมาลงชื่อกันเหมือนไม่ใช่แค่ว่าจะทำยังไงนะแต่มาบอกด้วยว่าฉันจะทำนะมาคอมมิตคุณก็สามารถลงชื่อได้นะคะถ้าคุณมีบริษัทใช่ตอนนี้มีเท่าที่เห็นเช็คดูมีไทยอยู่2บริษัทแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มีบริษัทที่ทำสำเร็จแล้วเป็น climate neutral เนี่ย11 บริษัทจาก 2,000 กว่าสุดยอดเลยก็ดีด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้ตามกันต่อไปนะคะก็สำหรับคนที่สนใจนะคะอยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็จะมีลิงก์ SBTI นะคะ Science Based Target ก็สามารถลองเข้าไปดูได้นะวันนี้พี่จุ๋ยก็เข้ามาฟังใช่ไหมคะแล้ววันนี้มี Key Takeaway อะไรบ้างคะวันนี้ key takeaway ที่พี่จะ take นี่ก็คือ we don't have time ค่ะ we don't have time จริงๆนะคะ take act right now นะคะเพราะว่า we don't have time ค่ะจริงๆสต็อกโฮล์มเป็นเมืองที่ initiate หลายๆอย่างจริงๆเมื่อเช้านี้พี่ก็ขี่จักรยานนะคะสต็อกโฮล์มมี e-bike ที่สามารถให้เช่าได้ให้สามารถจ่ายได้ในรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วขี่ได้ทั่วเมืองแต่ทีนี้พี่ก็มีความเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างเมืองไทยกับสวีเดนเนี่ยมีความต่างกันในเรื่องของ infrastructure แต่ทีนี้พี่รู้สึกว่าในวันนี้เนี่ยอินสไปร์มากเลยมันสามารถทำได้ we can do it ค่ะแค่ว่าเรา act right now เนี่ยร่วมกันนะคะเมืองไทยค่ะเราทำได้ค่ะWe want to make the world smaller by connecting everyone that are acting on the climate crisis. And today we have our main offices here in Stockholm, but we also have an office in Washington DC for the North America to be on the ground there. And we have an office in Nairobi in Kenya to be on the ground in Africa. And it's so much interesting things going on in Asia and in Thailand. So our next step is actually to open an office on the ground in Asia. And Thailand would be a very interesting place to be because it's a very friendly country and it's happening a lot of things there actually, and it's also unfortunately one of the countries that are affected by the climate crisis more than other countries. So compared to many countries in the Western world, there's a lot of more knowledge about what's going on, and that's something we can use in order to get more people to actually understand that action can't wait.
ติดตามตอนต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องพลังงานและอื่นๆอีก